ไปเอาไว้นั่นนี่หนูได้แล้วพวกมันหลังต้นอะไรดีคะเราเองถ่ายรูปงานโอเควันนี้นะคะวันนี้วันวิสาขบูชานะคุณครูก็มาเวียนเทียนนะที่นี่เขาเวียนเทียนด้วยนี่ต้นไม้นะอันนี้เป็นต้นใบโหระพาไหมแล้วก็มาเวียนเทียนเสร็จเขามีนี่ดีมากนะเวียนเทียนด้วยต้นไม้สำหรับปลูกต้นไม้เห็นไหมคะนี่สวยมากเวียนไปแล้ว1 รอบเดี๋ยวไปเวียนรอบบัวอีก1 รอบไป